สวัสดีค่ะเด็กๆก็กลับมาช่อง Happy DIY อีกแล้วนะคะวันนี้นะคะมาชวนทำค่ะหมวกนะคะสำหรับตุ๊กตา LOL ค่ะเราไปดูวิธีทำกันค่ะ